วัสดีครับวันนี้พวกเราจะไปกางเต็นท์กันที่น้ำตกผาแดงครับน้ำตกผาแดงตั้งอยู่ที่ตำบลสหกรณ์นิคมอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับอยู่ในพื้นที่เอกชนบริเวณไร่จอมพรานเจ้าของสถานที่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปเที่ยวชมน้ำตกหรือว่าจะเล่นน้ำได้ฟรีครับแต่ถ้าอยากจะนอนกลางเต็นท์ก็จะมีค่าบริการเพียงท่านละ60 บาทเท่านั้นครับและที่นี่ยังมีอาหารเครื่องดื่มบริการด้วยครับสะดวกมากครับ
มาของน้ำตกนี่ก็ ครับ เกิดปี 60 นะครับ ครับ เนื่องจากฝนตกเยอะแล้วก็น้ำมันก็จะหาทางลง อืม ครับพอตรงนี้มันเป็นจุดที่น้ำมันลงมาแล้วก็กลายเป็นน้ำตก ครับ ปี 60 อันนี้ก็ ปี60แล้วครับพี่มาซื้อตั้งแต่ปีไหนพี่มา ก็ ซื้อ ซื้อก่อนที่มีน้ำตก ก่อนมีน้ำตก ใช่ แต่ปี60ถึงจะมีน้ำตก ใช่แล้วพอน้ำตกมันเกิดเราก็รอดูว่ามันมีน้ำตลอดไหมครับ อ๋อครับ สรุปแล้วน้ำมันมีตลอดเราเลยเริ่มสร้าง ครับ เป็นไร่เนี่ยนะครับ โอ้ แล้วก็คนก็เข้ามาใช้บริการกางเต็นท์กินอาหารอะไรประมาณนี้เหมือนก็อยู่ที่บ้าน ครับใช่ใช่ แล้วก็ทำความสะดวกสบายให้คนที่มาเที่ยวมากางเต็นท์ใครเข้ามาเที่ยวที่นี่ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย เที่ยวได้ฟรี เที่ยวได้ฟรี ยกเว้นมากางเต็นท์ ถ้าเกิดใครกางเต็นท์เราก็เก็บถูกครับแค่60 บาท 60 บาทถูกมาก ใช่ครับ ปกติไม่มี แต่ถ้าเกิดใครมาเที่ยวมาเล่นน้ำมาเช็คอินหรือว่ามานั่งกินอาหารอะไรที่ฟรีหมดครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพราะว่าเปิดทุกวันนะครับ ครับแล้วก็ใครผ่านมาทางนี้ก็แวะเข้ามาถ่ายรูปได้ ครับพี่เอกจอมพลานนะครับเผื่อว่า ครับ ใครสนใจก็แวะเข้ามา แล้วก็ ได้เย ที่นี่มีท่องเที่ยวก็คือของหมู่บ้านก็จะเป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์3 มิติอยู่ด้านบนเขาลูกนี้นะครับน้ำที่มาจากนี้ก็มาจากเขาบนลูกนั้นนะครับ อ๋อ ก็ จากทางอุโมงค์3 มิตินี่นะ ใช่ครับมันจะมีรถวิ่งเข้าไปได้นะครับแล้วก็ Amazing ก็คือจะทะลุยาว2 กิโลแล้วก็สามารถขึ้นไปบนยอดเขาอะไรได้ครับ ก็เป็นจุดที่ท่องเที่ยวที่ในหมู่บ้านนี้โปรโมทให้ครับ อ๋อแล้วปกติรถพวกนี้เราต้องไปติดต่อที่ไหนพี่ ก็มาติดต่อที่ไร่ได้เลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดจะเข้าอุโมงค์ก็ติดต่อที่ไร่ก็ค่าเข้าคนละ100 บาทนะครับเอารายได้ไปพัฒนาหมู่บ้านตำบลเนี่ย สมมติรถเข้าไม่ได้เรามีรถพาไปไหม ถ้าเกิดใครเอารถเก๋งมาหรือว่าไม่สะดวกเรื่องรถ ใช่ ก็ ใช่ เราก็มีรถบริการให้เช่านะครับ อ๋อ เหมาคันละ700 บาทนะครับ เหมาคัน ไม่รวมค่าเข้านะครับ อันนี้ อ๋อ ค่าเหมารถนะครับถ้าเกิดใครอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์เราก็มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่านะครับ200 บาท ใครจะมาเที่ยวที่นี่ก็มาได้ทุกวันนะครับเปิดทุกวันครับครับผม แต่น้ำตกสวยนะครับพี่โอ้โห น้ำตก สวย มันก็เหมือนกับธรรมชาตินะครับ ครับ มันไหลลงมาเราก็ทำเป็นที่เล่นน้ำเป็นกักเก็บน้ำไว้แต่น้ำไม่ได้ใช้อะไรครับ มันก็จะไหลขึ้นสู่หมู่บ้าน ครับ ครับ อ๋อไหลมันก็จะไหลลง ไหลลงเข้าสู่หมู่บ้าน เข้าหมู่ แล้วก็ บ้าน ลงไปที่แม่น้ำแฟครับ อ๋ออั อันนี้เป็นต้นน้ำนะครับ ตัว น้ำที่นี่ เป็ จะ ต้ำ ใสนะครับ แล้วก็น่าเล่นไม่มีสารพิษนะครับ ครับ แล้วก็เราช่วยกันรักษาความสะอาดแค่นั้นนะครับก็ที่ร้านก็จะเป็นร้านค้านะครับมีร้านอาหารใครที่ไม่สะดวกเรื่องอาหารก็สามารถมาฝากท้องไว้ที่ร้านได้นะครับ แล้วก็มีขนมเครื่องดื่ม มีของย้อนยุคสมัยเก่าๆมาให้ชมมาให้ดูได้ครับ โดยเฉพาะผมเนี่ยฝากท้อง ฝาก สอง ท้อง มื้อแล้ว ครับได้ครับก็ สะดวกมาก อาหารก็เป็นอาหารตามสั่งบ้านๆนะครับไม่ได้หรูหราแต่ว่าก็พอประทังชีวิตได้ครับ ได้ครับอร่อยเลย อาหารอร่อยนะครับ ไม่ราคา จงๆ ก็ไม่แพงครับอยู่ได้ ไม่ ค แพ รับ งครับ ไม่ต้องมานั่งอ่า ประดิษฐ์ประดอย ฝากท้อง หา ได้ ซื้อของมาทำบางทีมัน เรื่อง ยุ่ย อาก หาร เกิน เครื่องดื่มอะไรพวกนี้จะเป็นราคามิตรภาพนะครับ ครับ ไม่ได้มีบวกไม่มีอะไรครับราคาถู โอ้ ก ยอดเยี่ยมเลยพี่เอก ครับ นะโอเคครบ ครับ ครบถ้วนนะครับพี่เอกนะ ใช่ครับ ขอบคุณ ใช่ ครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่
อจบทริปน้ำตกผาแดงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครั้งหน้าพวกเราจะไปที่ไหนกันอีกโปรดติดตามชมนะครับสวัสดีครับ